เราต้องคิดต่างทำต่างให้ได้กล้าที่จะ challenge ตัวเองกล้าที่จะ challenge status quo กล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองกลัวจนเป็นนิสัยกล้าที่จะทำอะไรนอก comfort zone ตัวเองตลอดเวลากล้าที่จะทำสิ่งที่มันคนอื่นมองว่าบ้าติงต้องแตกต่างจากคนอื่นจะทำเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันคือค่าเฉลี่ยแต่เราห้ามเป็นค่าเฉลี่ยท็อปจิรายุทธนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นกลุ่ม CEO ของกลุ่มบริษัท Bit ครับเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับคือหนึ่งในไม่กี่สตาร์ทอัพที่โตเร็วมากใน3 ปีที่ผ่านมานิสัยเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษคือ habit หรือ discipline พวกเรามี2แขน2ขาเหมือนกันใช่ไหมครับแต่เรื่องของ mindset หรือเรื่องของนิสัยเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนหรือสร้าง impact นะครับให้เราเนี่ยแตกต่างจากคนคนหนึ่งมากมายมหาศาลเลยอย่างไอดอลของผมตอนช่วงเด็กๆเนี่ยคือคริสเตียโนโรนัลโดเขาเป็นคนที่เข้าสนามซ้อมคนแรกเป็นคนสุดท้ายที่ออกจากสนามซ้อมนะครับเขาฝึกหนักมากเขาไม่ได้มีแค่พรสวรรค์อย่างเดียวแต่เขามีวินัยด้วยเขาก็เลยเป็นนักฟุตบอลที่ตอนนี้จะอายุ40แล้วก็ยังเป็นเครื่องจักรอยู่เลยยังเล่นฟุตบอลในระดับท็อปเลเวลได้อยู่แล้วก็กวาดรางวัลแข่งกับเมสซี่2คนเนี่ยไม่เหลือให้คนอื่นเลยนะครับมีเกรดฟุตบอลเลอร์มีแค่2คนใน10 ปีที่ผ่านมาที่เหลือเป็นกู๊ดฟุตบอลเลอร์หมดเลยผมคิดว่าการที่มีนิสัยที่เหมาะกับโลกอนาคตเนี่ยทำให้คน1คนเนี่ยสามารถที่จะแตกต่างจากคนอื่นๆได้มหาศาลเลยการที่กว่าจะฝึกนิสัยได้เนี่ยมันต้องมีวินัยสูงนะครับต้อง take action เดิมๆเรื่อยๆจนมันชินจนมันในที่สุดก็กลายเป็นนิสัยขึ้นมาได้ผมว่ามันสำคัญมากเลยนิสัยอย่างแรกของผมก็คือต้องทำงานหนักทำงานทุกวันนะครับทำงาน7 วันต่อสัปดาห์ตั้งแต่ตื่นเช้ามาก็ทำงานจนถึงเนี่ยหลับตาเข้านอนมันทำจนเป็นนิสัยความจริงมันเกิดตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามหาลัยผมเป็นเด็กที่เกเรมากเลยครับไม่มีที่เรียนเข้ามหาลัยไม่ได้แต่พอมหาลัยที่อังกฤษเนี่ยรับใช่ไหมครับแล้วเหมือนเราได้เกิดใหม่ตอนนั้นก็เลยสัญญากับตัวเองว่าจะตั้งใจเรียนขึ้นมาใช้เวลานานครับกว่าจะเปลี่ยนนิสัยได้เมื่อก่อนไม่ชอบอ่านหนังสือมากเลยครับเด็กๆอยากจะเป็นนักฟุตบอลมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลนะครับไม่เคยคิดอยากจะเป็นนักธุรกิจเลยครับอยากจะเป็นนักฟุตบอลไม่ตั้งใจเรียนแต่พอเข้ามหาลัยเหมือนได้เกิดใหม่ครับเราก็สัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นเด็กที่ดีขึ้นเราก็เข้าห้องสมุดเป็นครั้งแรกในชีวิตอ่านหนังสือวันละ10-12 ชั่วโมงทุกวันแรกๆนี่ทรมานมากเป็นเด็กคนนึงที่ซนมากๆที่ไม่เคยอยู่นิ่งนะครับแล้วอยู่ดีๆบังคับให้ตัวเองอยู่นิ่งๆเฉยๆวันละ10-12 ชั่วโมงนี่เป็นอะไรที่เจ็บปวดมากนะครับแต่เราก็ฝืนจนความเจ็บปวดมันน้อยลงจนมันกลายเป็นนิสัยตื่นมาปุ๊บมันอัตโนมัติเลยครับใส่เสื้อไปห้องสมุดใส่เสื้อไปห้องสมุดยิ่งช่วงที่เรียนที่ออกซฟอร์ดนี่เรียนหนักมากอ่านวันละ10-12 ชั่วโมง7 วันต่อสัปดาห์บางวันนี่ใส่เสื้อกลับด้านยังไม่รู้ตัวเลยนะครับพี่ที่ร้านอาหารไทยเขาก็บอกเฮ้ยน้องท็อปใส่เสื้อกลับด้านเนี่ยแถกออกมาข้างนอกแล้วเราก็ทำจนเป็นนิสัยจนมันติดครับว่าตื่นมาต้องทำงานรู้สึกว่าไม่อยากให้เวลาเนี่ยปล่อยผ่านไปเปล่าๆวันไหนให้อยู่เฉยๆนี่เครียดนะครับคือไม่รู้จะทำอะไรมันกลายเป็นชินไปแล้วคือมนุษย์เราต้องมีโกก่อนเราต้องมีโกที่เคลียร์ว่าเราอยากได้อะไรจริงๆตอนนั้นเนี่ยเป้าหมายในชีวิตของผมคือเข้ามหาลัยท็อปโลกให้ได้เมื่อก่อนดูถูกตัวเองว่าตัวเองเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งเข้ามหาลัยในไทยไม่ได้สักมหาลัยหลังจากจบจากนิวซีแลนด์มาก็เลยอยากจะแก้ไขปมตรงนี้ไม่อยากให้พออายุ70-80แล้วมาเสียใจทีหลังเราก็มีความฝันหนึ่งในชีวิตว่าต้องไปเรียนมหาลัยเบอร์ 1ของโลกให้ได้รู้ไหมครับว่าตอนที่ผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมไม่มีชีวิตมหาลัยเหมือนเด็กคนอื่นนะลองคิดดูมหาลัยปี 1นะครับอยากจะไปปาร์ตี้อยากจะไปมีแฟนกับคนอื่นช่วงนั้นแตกหนุ่มครับเหมือนวัยรุ่นทุกคนนะครับถ้าจะใช้คำพูดของที่เด็กฝรั่งเขาเรียกกันครับ no life ไม่มีชีวิตเลยครับแต่เป้าหมายของเราคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากจะไปเป็นเด็กออกซฟอร์ดให้ได้ชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียวเราก็อยากจะทำตามความฝันอย่างน้อยตายไปนอนตาหลับถูกไหมครับอย่างน้อยได้เป้าหมายในชีวิตแล้วว่าครั้งหนึ่งเราเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีประวัติศาสตร์มหาศาลเรียนหนักแค่ไหนก็สู้กัดฟันยอมเสียสละทุกอย่างไม่กลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่ในขณะที่คนอื่นได้เจอกันช่วงอบอุ่นที่สุดของปีคือช่วงคริสต์มาสหิมะตกเราก็เลือกที่จะเสียสละทุกอย่างที่สำคัญกับเราเพราะเรามีเป้าหมายที่เคลียร์มากๆรู้ไหมครับทุกวันที่ตื่นขึ้นมาที่ไปห้องสมุดไม่ได้อยากไปนะครับแต่มันตื่นขึ้นมาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราในยุคนั้นคือในชีวิตนี้ก่อนจะตายจากโลกใบนี้ไปฉันต้องไปเรียนมหาลัยเบอร์ 1ของโลกให้ได้เพราะเป้าหมายมันเคลียร์แล้วมันใหญ่มากเรายอมเสียสละทุกอย่างเลยเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นตอนนั้นมันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ของเด็กอายุ18อ่านแต่หนังสือวันละ10-12 ชั่วโมงนี่เจ็บปวดมากแต่พอมันตื่นขึ้นมาทุกวันมันฝันนะครับฝันตลอดว่าเราจะเป็นเด็กออกซฟอร์ดเราจะเป็นเด็กเคมบริดจ์ให้ได้ในชีวิตนี้มันก็เลยเป็นแรง drive ที่มันเกินความเจ็บปวดนะครับมันสูงกว่าความเจ็บปวดเยอะมากมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะอดทนช่วงแรกๆเนี่ยจะเจ็บปวดเยอะหน่อยแต่พอทำเรื่อยๆเนี่ย pain threshold มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆจนมันชินจนมันกลายเป็นนิสัยหลังๆนี่สบายมากกินแซนด์วิชในห้องสมุดนี่เป็นเรื่องปกติเลยไม่ออกจากห้องสมุดวันๆเอาแต่อ่านหนังสือแทบจะนอนในห้องสมุดเลยเป็นเรื่องปกติมากตอนนั้นแต่ช่วงแรกๆเนี่ยลำบากมากช่วงแรกๆทรมานมากแต่พอทำไปสักพักมันจะเป็นนิสัยพอจบออกมาได้เนี่ยผมก็ไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้เป็น investment banker แต่ปรากฏว่าคุณ outperform ทุกคนใน IB
ในออฟฟิศนั้นหมดเลยลองอ่านหนังสือวันละ10-12 ชั่วโมงติดกัน7 วันต่อสัปดาห์ติดกัน5 ปีสิครับมันจะเป็นเรื่องแปลกเลยถ้าคุณอยู่นิ่งครับแล้วคุณก็ทำของคุณโดยที่ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรเพราะมันเป็นนิสัยหรือตอนที่พอระหว่างเปลี่ยนงานนะครับเป็น financial consultant ที่ซานฟรานซิสโกมีเวลาแค่1 เดือนนะครับมันเป็นนิสัยที่ว่าเฮ้ย1 เดือนเลยเราจะปล่อยมันทิ้งเปล่าหรอเราจะไปเดินพารากอนเหมือนเด็กคนอื่นให้มันหมดไปหรอ1 เดือนนี้มันรู้สึกว่ามันเสียดายเวลาทำงานแล้วมันรู้สึกว่ามัน fulfilling กว่ามันเติมเต็มกว่ากับชีวิตผมยังอีเมลเพื่อนทุกคนเลยครับว่าให้ช่วยอะไรบ้างเพื่อนชื่อว่า Beryl Lee ติดต่อมาเฮ้ยมาฟิลิปปินส์สิ Startup Ecosystem กำลังโตเลยพอกลับจากเซี่ยงไฮ้ปุ๊บก็ตีตั๋วบินไปที่ฟิลิปปินส์เลยตั้งแต่ปี 2008 มาเนี่ยมันก็เป็นเท่าไหร่13-14 ปีที่ทำงานหนักมาโดยตลอดจนมันเป็นนิสัยไปแล้วทุกอย่างครับตอนแรกๆถ้าไม่เคยวิ่งระยะไกลมาก่อนก็เหนื่อยก็วิ่งไม่ได้ฝึกทุกวันมันก็วิ่งได้ไกลขึ้นรู้สึกสบายขึ้นความเจ็บปวดก็น้อยลงเวทเทรนนิ่งเมื่อก่อนลิฟต์ได้นิดนึงก็ปวดกล้ามเนื้อนะครับพอทำเรื่อยๆมันก็เป็นนิสัยนะครับบางคนที่ออกกำลังกายตลอดตอนนี้ไม่วันไหนไม่ได้ออกกำลังกายนี่หงุดหงิดไปหมดเลยใช่ไหมครับมันเป็นทุกอย่างนะครับที่ต้องทำเรื่อยๆจนมันกลายเป็นนิสัยต้องมีเป้าหมายระยะยาวที่เคลียร์ก่อนว่านิสัยอะไรที่จะส่งผลไปหาเป้าหมายที่เราต้องการแล้วเราก็ต้องฝึกตัวเองให้ทำทุกวันจนมันกลายเป็นนิสัยที่หล่อหลอมการเป็นตัวของตัวเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้นะครับอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยถ้าเป้าหมายระยะไกลของเขาคือเขาต้องการเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกหนึ่งในนิสัยของเขาก็คืออะไรครับตื่นมาอย่างแรกคือคุณเข้าสนามซ้อมคนแรกหรือเปล่าเขาไม่ให้เฟอร์กูสันมานั่งพูดนะครับมันเป็นนิสัยของเขาไปแล้วพอเรามีเป้าหมายที่เคลียร์เนี่ยเราจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนตัวเองยังไงให้มีนิสัยยังไงให้ผลักเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการมากขึ้นอย่างที่2คือผมว่าการที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยต้องมีนิสัยที่กล้าที่จะ challenge ตัวเองกล้าที่จะ challenge status quo กล้าที่จะคิดต่างทำต่างกล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองกลัวจนเป็นนิสัยกล้าที่จะทำอะไรนอก comfort zone ตัวเองตลอดเวลาอันไหนที่มันยากอันไหนที่เรากลัวทำมันทุกวันจนเราเป็นคนที่เก่งขึ้นสามารถที่จะ scale ตัวเองได้ทันบริษัทที่โตอย่างรวดเร็วมากๆรู้ไหมครับก่อนที่จะเปิด BitCup เนี่ยผมเปิดบริษัทแรกชื่อว่า coins.co.th เป็นบริษัท Bitcoin บริษัทแรกๆในประเทศไทยตอนนี้เปิดมา2 บริษัทแล้วผมทำทุกฟังก์ชันมาก่อนในบริษัทเปิดบริษัทตั้งแต่คนเดียวครับช่วงแรกตอนเปิดบริษัทอยู่กินกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ชั้นลอยของที่ร้านขายเสื้อผ้าของคุณแม่ที่ประตูน้ำมีโซอีบริจาคโต๊ะเก้าอี้ให้แล้วเราก็ใช้คอมพิวเตอร์โตชิบะที่เขียนวิทยานิพนธ์เปิดบริษัทคนเดียว10 เดือนนะครับกินข้าวที่บ้านทุกวันออกสังคมไม่ได้เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อที่จะขยายบริษัทจ้างพนักงานโดนปปงเรียกตัวโดนสรรพากรเรียกตัวโดนแบงก์ชาติเรียกตัวถ้าใครไม่แคร์กับสิ่งนี้จริงๆนี่ก็ปิดบริษัทไปทำอย่างอื่นตั้งนานแล้วถูกไหมครับไม่มี traction ใน6 เดือนแรกอย่างเงี้ยครับโอ้เป็น10 เดือนที่ทรมานมากเราต้อง scale ตัวเองครับเป็นทั้ง HR มาก่อนเป็นทั้ง operation มาก่อนเป็นทั้ง marketing มาก่อนเป็นทั้ง accounting เป็นทั้ง legal ทำทุกอย่างเองทุกฟังก์ชันของบริษัท BitCup เนี่ยผมเคยทำมาหมดแล้วรู้ทุกดีเทลเลยซึ่งถามว่าเราถนัดทุกอันไหมไม่แต่ในฐานะผู้ก่อตั้งมันถ้าไม่มีใครทำเราก็ต้องทำมันเพื่อให้บริษัทมันอยู่รอดตอนนี้ก็ต้องเป็น storytelling เป็นคนที่ inspire คนใช่ไหมครับเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนตัวเองเยอะมากเมื่อก่อนนี้เด็กๆนี่ผมเป็นคนไม่กล้าพูดต่อหน้าคนพูดไม่ออกเอาแค่10 คน20 คนในห้องเรียนนะครับสั่นไปหมดเครียดมากจะอ้วกแต่พอพุชตัวเองครับอะไรที่เรากลัวเราเริ่มที่จะทำฝืนตัวเองฝืนไปเรื่อยๆจนตอนนี้นี่พูดต่อหน้าคนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับยิ่งเยอะยิ่งสนุกตอนนี้ผมนิ่งไม่รู้จะนิ่งยังไงแล้วครับต่อหน้าคนเยอะๆนะครับพอมันพูดเกิน 1,000 เวทีไปแล้วนะพออะไรที่มันทำเกิน 1,000 ครั้งนี่แบบมันจะกลายเป็น the new normal ไปเลยcomfort zone คุณใหญ่ขึ้นต้อง unlearn ตลอดแล้วก็ relearn ตลอดเพราะฉะนั้นผมว่านิสัยที่2ที่ดีของผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยคือการที่จะต้องกล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดจนมันถนัดขึ้นมามนุษย์เราเก่งนะครับทำอะไรบ่อยๆเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมาเลยเป็น expertise ของมนุษย์เลยครับอันไหนที่มันยากมาก่อนทำเรื่อยๆจนมันง่ายไปเลยถูกไหมครับจน comfort zone มันใหญ่ขึ้นถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตมันชิลเกินไปมันสบายเกินไปรู้แล้วว่าอยู่ใน comfort zone ตัวเองให้ทำ1 อย่างทุกวันในสิ่งที่เราไม่กล้าพอทำเรื่อยๆมัน comfort zone เราจะใหญ่ขึ้น scope ของเราจะกว้างขึ้นจนมันชินปุ๊บเราจะกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่น่าจะทำให้คนคนนึงเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ดีได้เอาจริงๆผมไม่เคยเห็นใครในชีวิตผมที่ประสบความสำเร็จแบบมหาศาลครับเราชิลในยุคนี้เนี่ยมีคนพูดเยอะมากเลยครับเรื่อง work life balance แต่ถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกมีใครบ้างครับมี work life balance คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเขาซ้อมหนักกว่านักฟุตบอลคนอื่นเขาถึงเป็นนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกคนหนึ่งเขาไม่ได้มีแค่พรสวรรค์อย่างเดียวเขาซ้อมหนักมากๆคุณคมสันนี่คนหนึ่งครับ CEO ของ Flash เด็กลำปางอายุ29เกิดมาไม่มีไฟฟ้าใช้เขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยคิดว่าเขาชิลแล้วครับเขาจะเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยอีกไม่นานมีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ไปฟังคุณคมสันพูดไม่บ่อยนะครับที่ผมจะรู้สึกอินสไปร์ได้จากใครบางคนพอไปฟังเขานี่อินสไปร์มากๆเขาบอกพนักงานเขาทุกคนที่ทำงานที่ Flash เนี่ยต้อง
996คือทำงานตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่ม99 6วันต่อสัปดาห์ Founder ครับผู้ก่อตั้งคุณคมสัน997สำหรับ BitCup เนี่ยผมเปิดมา3ปี2เดือนก็คือหนึ่งในไม่กี่สตาร์ทอัพในเมืองไทยตอนนี้ที่จะมีโอกาสเป็นยูนิคอร์นเร็วๆนี้เหมือนกันแต่ Flash เนี่ยเปิดมาน้อยกว่า BitCup อีกน้อยกว่าผมอีก3ปี2เดือนแต่เขาจะเป็นยูนิคอร์นตัวแรกเขาสมควรที่จะได้มงกุฎนี้เพราะเขาทำงานหนักมากอย่างผมเนี่ยโชคดีกว่าเขาเยอะผมเรียกว่า Lucky Sperm Club คือเกิดมาครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ได้ต้องการเงินจากเราไม่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เราเสี่ยงได้แต่คุณคมสันที่เกิดมาไม่มีไฟฟ้าใช้ครับเขากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เขาชิลเหรอครับทุกโชคชะตามันตรงข้ามกับเขาหมดเลยแต่เขาสามารถที่จะฝ่าฟันทุกอย่างจนถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาต้องมีวินัยสุดๆแล้วเขาต้องเสียสละสุดๆเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้ได้ชีวิตเขาไม่เหมือนคนทั่วไปแน่นอนซึ่งเราจะทำยังไงให้เรามีนิสัยที่แตกต่างจากคนทั่วไปนิสัยเนี่ยถ้าเราทำมันนานๆผลลัพธ์มันจะออกครับแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันจะแตกต่างจากคนทั่วไปในระยะยาวผมมองว่าการที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยหนึ่งคือต้องทำงานหนักผมว่าคนไม่ควรพูด work life balance เยอะเกินไปรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราช่วงก่อตั้งธุรกิจเนี่ยไม่มีใครชิลครับทำงานหนักกันหมดทุกคนส่วนใหญ่คิดเหมือนกันทำเหมือนกันคือค่าเฉลี่ยแต่เราห้ามเป็นค่าเฉลี่ย work กับ life มันเป็นอันเดียวกันไปแล้วสำหรับคนที่สร้างสิ่งที่มันมหัศจรรย์นิสัยอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องพัฒนาคือผมเป็นคนพูดตรงมาก คือแบบตรงๆเลยครับอยากจะได้อะไรคิดว่าอะไรถูกอะไรผิดพูดตรงๆเลยสังคมไทยก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าเวลามันก็สำคัญมานั่งแบบอ้อมซ้ายขวาแบบซิกแซกอะไรผมก็ทำไม่เป็นนะครับก็เป็นคนตรงๆ honest พูดความจริงของผมก็อาจจะไม่เหมาะกับสังคมไทยแต่ก็ถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีอาจจะเป็นเหมือนเมืองนอกมากเกินไปก็ควรที่จะต้องปรับให้เข้ากับสังคมไทยมากขึ้นแต่จริงๆผมไม่มีอะไรแค่หวังดีครับพูดตรงๆกับทุกเรื่องบางทีมันก็ขัดใจครับเราก็พูดอ้อมๆไม่เป็นเหมือนกันบางทีก็เป็นสิ่งที่ผมขาดครับถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีแล้วกันที่กำลังฝึกอยู่เรื่องคนผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พนักงานอยู่กับผมได้นี่ turnover สูงมากก็ต้องเป็นคนที่รับความเจ็บปวดได้เยอะเหมือนกันเพราะเราก็เป็นคนที่ push ตัวเองแล้วเราก็ push คนรอบข้างเราคือคนที่ทำงานผมไม่แฮปปี้หรอกครับคล้ายๆเหมือน Steve Jobs อย่างเงี้ยครับคนส่วนใหญ่ก็ไม่แฮปปี้หรอกครับทำงานกับเขาแต่เขาอยู่เพราะว่าเขาสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ครับเขาถึงอยู่กันหรืออยู่จนกลายเป็นนิสัยของเขาจน pain threshold เขาก็สูงตามจนชินไปแล้วเป็นเรื่องปกติไปแล้วถึงอยู่กับผมได้ turnover ช่วงแรกๆก็จะสูงถ้าใครอยู่กับผมได้2ปีก็ถือว่า pain threshold ขึ้นมาสูงระดับนึงละเรื่องการเข้าใจคนก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมจะเน้นผลงานเน้น progress อันนี้ก็เป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดี push ตัวเอง push คนถึงลิมิตตลอดเลยครับคนที่ทำงานกับผมก็จะไม่ค่อยแฮปปี้แต่ถ้าคนอีกประเภทหนึ่งที่ชอบสไตล์นี้ก็จะชอบไปเลยครับทำงานกับผมโอ้โตขึ้นเยอะมากโอ้โหแบบเปลี่ยนตัวเองนี่เยอะมากเป็นคนที่เก่งขึ้นเยอะมากๆเลยเขาก็ชอบไปเลยจะมีคน2ประเภทที่แบบไม่ไหวแล้วไม่อยากเจอคุณท็อปจิรายุทธอีกแล้วชีวิตนี้กับอีกคนที่แบบโอ้โหโชคดีมากเลยที่มาเจอคุณท็อปจิรายุทธฉันเปลี่ยนชีวิตของฉันมาเป็นคนที่เก่งขึ้นมหาศาลจะมีคน2กลุ่มครับแต่ถือว่าเป็นนิสัยที่ดีไหมก็คงไม่ดีไม่ได้เป็นลีดเดอร์ที่ทุกคนแบบ look up to ขนาดนั้นเหมาะกับแค่คนบางกลุ่มแค่นั้นนะครับก็ยอมรับก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การบริหาร เรื่องคนเหมือนกัน Pareto rules 80-20 ทำน้อยได้มากก็เห็นด้วยแต่เราก็ควรจะทำงานให้หนักด้วยคือมันสำคัญอยู่แล้วในการจัด priority ควรจะทำอันไหนที่มันมี impact ที่สุดทุกวันตื่นขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำสิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนว่า eat the frog ตื่นขึ้นมาทำอย่างแรกกินกบที่มันยากที่สุดก่อนผมมองว่า Pareto rules เนี่ยมันสามารถ apply กับทุกวงการได้ratio 80-20 ทำสิ่งที่มันน้อยแต่มี impact ทั้งหมดมหาศาล80% ไม่ค่อยมี impact เท่าไหร่มันก็สำคัญแต่มันก็ควรที่จะทำงานหนักด้วยเพราะว่าถ้าคุณทำน้อยได้มากอย่างเดียวแล้วที่เหลือคุณชิลเนี่ยคนอื่นเขาทำน้อยได้มากแต่เวลาที่เหลือเขาทำงานหนักไปด้วยเนี่ยเขาก็แซงคุณได้เพราะเราอยู่ในโลกที่มันขับเคลื่อนเร็วมากๆเลยบางทีมันอาจจะฝัง mindset ที่ผิดให้กับทุกคนด้วยว่าฉันทำงานฉลาดอย่างเดียวแต่คนที่ประสบความสำเร็จได้เขาไม่ได้ทำงานฉลาดอย่างเดียวเขาทำงานหนักด้วยทั้งหนักทั้งฉลาดถ้าคุณทำงานแค่ฉลาดอย่างเดียวแล้วคุณชิลในโลกอนาคตการแข่งขันมีแต่สูงขึ้นนะครับไม่ได้ง่ายลงเลยแล้วถ้าคุณแข่งกับคนที่เขาเข้าใจ Pareto rules เหมือนกันทำงานฉลาดด้วยแล้วเขาทำงานหนักด้วยเนี่ยแล้วคุณจะไปสู้เขายังไงคนที่แบบไประดับโลกที่เราใช้คำว่า great นำหน้าได้ great footballer great entrepreneur great companies มีใครชิลบ้างครับคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกครับถ้าเราไม่ได้พูดถึงแบบ local entrepreneur นะครับรู้ไหมครับว่าบิลเกตส์ตอนนี้เขาเปิดบริษัทใหม่ๆเขามองออกไว้นอกหน้าต่างจำทะเบียนรถของพนักงานทุกคนได้ครับว่าใครเลิกงานเร็วเขาบีบสตีฟ บอมเมอร์ผู้ก่อตั้งเขาจนสตีฟตามไม่ทันแบบไม่ไหวแล้วบิลเกตแบบ workaholic มากอีลอน มัสก์ทำงานแทบ100 ชั่วโมงต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไมเขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลเขา work smart แล้วก็ work hard ด้วยถ้าจะตอบคำถามคือเราต้องโฟกัสในสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มันมี impact มากที่สุดของบริษัทแต่เวลาที่เหลือเนี่ยก็ควรจะทำให้เต็มที่นะครับเพราะว่าเราอยู่ในโลกที่แข่งกับคนทั้งทำงานฉลาดแล้วก็ทำงานหนักในเวลาเดียวกันอยู่ที่ว่าคุณต้องการเป็น great player หรือ good player ถ้าถามนักฟุตบอลคนอื่นเป็น good player เขามี work life balance เขาเป็นคนกลางๆที่เข้าสนามซ้อมเป็นคนแรกๆที่ออกจากสนามซ้อมเขาชิลเขาไปปาร์ตี้เขาไปมีเวลาให้กับครอบครัวแต่ถ้าพูดถึงอะไรที่มีคำว่า great นำหน้า
ไม่ใช่พระเจ้าให้ทุกคนเหมือนกันครับ24 ชั่วโมง7 วันต่อสัปดาห์ถ้าคุณจะเกินค่าเฉลี่ยแปลว่าอะไรครับคุณต้องเสียสละเกินค่าเฉลี่ยได้บางอย่างคุณต้องแลกครับยอมแลกเพราะว่าทุกคนมี2แขน2ขามี24 ชั่วโมงต่อวันเหมือนกันเงินซื้อไม่ได้นะครับพวกนี้แปลว่าถ้าคุณอยากจะแตกต่างจากค่าเฉลี่ย beyond ค่าเฉลี่ยในบางเรื่องคุณต้องยอมที่จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในบางเรื่องถูกไหมครับเกรดในบางอย่างได้ถึงใช้ชื่อนำหน้าว่า grade at something คริสเตียโนโรนัลโดซ้อมหนักมากเขาถึงเป็น the greatest footballer in history ไม่ใช่เพราะว่าเขามีแค่พรสวรรค์อย่างเดียวเขาซ้อมหนักที่สุดเขาคนแรกออกคนสุดท้ายของสนามซ้อมถ้าคริสเตียโนโรนัลโดเมสซี่ไปว่ายน้ำไปตีแบดเขาจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งไหมครับเขารู้ว่าเป้าหมายของเขาคืออะไรเขารู้ว่าเขาเก่งอะไรแล้วเขาก็ทำแค่อย่างเดียวเขา obsess กับมันเล่นฟุตบอลอีกอย่างนึง property ของทุกอย่างที่เป็น grade นี่คือเขา focus musician ที่เป็นgreat musician ของโลกโมซาร์ทเขาโฟกัสด้วยสมมตินัก great pianist ของโลกเขาไปเล่นกีตาร์ไปตีกลองแล้วเขาไม่ซ้อมเปียโนหนักเขาจะเป็น the greatest pianist ไหมครับถ้า company บริษัท diversify ทำทุกอย่างไปหมดเลยเหมือนอะไรครับเหมือนนักเปียโนที่เล่นกีตาร์ตีกลองเล่นเปียโนบางส่วนตีกลองบางส่วนเล่นกีตาร์บางส่วนบริษัททำทุกอย่างจะเป็น great company ไหมครับบริษัทที่เป็น great จริงๆเขารู้ว่าอะไรที่เขาเก่งแล้วเขาโฟกัสเขา obsess กับมันแล้วเขาทำให้ดีที่สุดในโลกไปเลยแล้วเขาฝึกหนักมากในสิ่งนั้นสตีฟจ็อบส์เขาชิลไหมครับที่เป็น great entrepreneur อีลอนมัสก์เขาชิลไหมครับบิลเกตส์ชิลไหมครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงก่อนที่เขาจะเป็น greatest investor เขาอ่านจนชินไปเลยครับโอ้โหอ่านหนังสือเยอะมากต่อวันแล้วหุ้นเขาก็ไม่ diversify ด้วยครับตอนที่เราเรียนในมหาลัยอาจารย์สอน finance ว่าเฮ้ยเราต้อง diversify นั่นคือ good investor อะไรที่มัน great เนี่ยเขา focus วอร์เรน บัฟเฟตต์มีหุ้นกี่ตัวเยอะหรือน้อยเห็นไหมครับเขาไม่ฮิตทุกอันการลงทุนนะครับมันเหมือนกับตีเบสบอลครับเหวี่ยงไม้เมื่อไหร่ก็ได้แต่เราต้องเหวี่ยงไม้เมื่อเรามั่นใจเท่านั้นเขาไม่ลงทุกตัวเขาพลาด Amazon เขาพลาดหุ้น Microsoft แต่เขาไม่ regret เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัดแต่อันไหนที่เขาถนัดเนี่ยเขาเหวี่ยงเขาเอาโฮมรันเท่านั้น greatest investor ก็มีหุ้นไม่กี่ตัวแต่เขาโฟกัสในสิ่งที่เขาทำ Steve Jobs นี่ obsess กับสิ่งที่เขาทำมากๆทำงานจนเห็นไหมครับทุกคนที่ทำงานให้กับเขารอบตัวเนี่ยโอ้โหเขา push คนจนถึงลิมิตจริงๆครับอันเนี้ยคือ great entrepreneurถ้าอยากจะได้ชื่อว่า great ไม่มีคำว่า balance คุณไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับถ้าบอกว่าเราอยากจะได้อะไรบางอย่างแล้วเราไม่อยากจะเสียอะไรบางอย่างเลยนะครับมันไม่มีนะครับในโลกใบนี้คุณเคยอยากได้อะไรมากๆไหมที่สำคัญมากๆกับชีวิตของคุณจนคุณสามารถที่จะยอมเสียสละอย่างอื่นในชีวิตของคุณได้ถ้าไม่ได้คุณก็คือค่าเฉลี่ยครับเพราะทุกคนมีเวลาเหมือนกัน24 ชั่วโมง7 วันต่อสัปดาห์มี2แขน2ขาเหมือนกันทุกอย่างมันฝึกเหมือนกันได้แต่ถ้าคุณอยากจะเกินค่าเฉลี่ยเนี่ยคุณต้องยอมเสียสละมากกว่าคนอื่นให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเด่นมากๆในด้านหนึ่งแล้วไม่อยากจะเสียสละด้านอื่นเนี่ยคุณต้องเป็นซูเปอร์แมนนะครับขนาดอีลอนมัสก์สตีฟจ็อบส์ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเขาต้องเสียสละกันหมดแต่มีเดียจะโชว์แค่ด้านดีของเขาคือด้านการงานแต่ผมบอกได้เลยนะครับอะไรที่มีคำว่าเกรดนำหน้าเนี่ยล้มเหลวเกินค่าเฉลี่ยในด้านอื่นมหาศาลแต่ประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ยในด้านที่เขาต้องการหมดทุกคนไม่มีใครเป็นซูเปอร์แมนจะมีอยู่3 property ของสิ่งที่เรียกว่า grade ทุกๆ grade player grade pianist grade companies มีเหมือนกันหมดอันที่1คือ focus grade footballer ไม่ไปว่ายน้ำไม่ไปตีแบดเล่นแต่ฟุตบอลเขา obsess กับสิ่งที่เขาทำอย่างที่2คือ passionate คุณเคย passionate กับอะไรบางอย่างไหมถ้าเคย passionate เนี่ยคำว่าพอมีไหมครับไม่มีทางมีคำว่าพอครับฉันจะทำไงให้เก่งขึ้นดีขึ้นแล้วมันไม่ทุกข์ด้วยเพราะคุณ passionate กับมัน Cristiano Ronaldo Messi เขาเล่นฟุตบอลเพราะเขาชอบนะครับเขาก็เสียนเขาก็เล่นฟุตบอลครับเขามีเงินล้นฟ้าตอนนี้เขาก็เล่นฟุตบอลครับเพราะเขา passionate ในสิ่งที่เขาทำการที่ทำอะไรยากๆเนี่ยมันเจ็บปวดอยู่แล้วอุปสรรคมันมาอยู่แล้วแต่ถ้าคุณ passionate กับมันจะทำให้คุณยืนระยะได้นานแล้วการที่คุณจะประสบความสำเร็จอะไรกับอะไรบางอย่างได้เนี่ยต้องใช้เวลานานมากๆต้องใช้ความอดทนสูงมากๆแล้วถ้าคุณไม่ passionate กับมันจริงๆคนที่มีสติทั่วไปนะครับเลิกอยู่แล้วยอมแพ้อยู่แล้วจะไปทนทำไมเพราะคุณไม่ passionate กับมันทุกอย่างมีอุปสรรคหมดแล้วอุปสรรคมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอุปสรรคมันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าคุณไม่ passionate นะครับคุณยอมแพ้ตั้งนานแล้ว pain threshold คุณจะต่ำไปเลยฉันมีสติมากพอฉันไม่มันทั้งทนกับสิ่งที่ฉันไม่ passionate หรอกแต่ถ้าคุณ passionate กับมันนะครับโอ้โห pain threshold คุณจะสูงมากๆอย่างผมเนี่ยโอ้โหเป้าหมายในชีวิตเลย1 อันคือเข้าไปเรียนมหาลัยระดับโลกให้ได้แก้ปมในใจว่าเราเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งโอ้โห pain threshold ผมสูงมากๆเด็กที่ไม่เคยอยู่นิ่งมานั่งอ่านหนังสือเวลา10-12 ชั่วโมงได้เปลี่ยนไปเลยครับเพนผมสูงเพราะผม passionate คือเป้าหมายเรายิ่งใหญ่และเคลียร์มากๆเลยเพราะฉะนั้น property ที่2ของทุกอย่างที่ great นะครับ passionate ลองคิดดูนะครับถ้า the greatest pianist เล่นเปียโนที่เก่งที่สุดในโลกถ้าเขาไม่ passionate กับเปียโนเขาจะเป็น the greatest pianist ไหมครับถ้าเขาในใจอยากจะเป็นนักกีตาร์มากเลยอยากจะเล่นกีตาร์มากเลยแต่นั่งซ้อมเปียโนทุกวันเขาจะเป็น the greatest pianist ไหมครับเขาต้องคลั่งไคล้มันเลยครับเช่นเดียวกับ entrepreneur นี่ก็คือนอนก็ฝันถึงมันกับธุรกิจเราไปเจอเพื่อนก็พูดเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำเขา passionate มากกับสิ่งที่เขาทำมันถึงยืนระยะรับความเจ็บปวดกับอุปสรรคต่างๆที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ในระยะเวลานานอย่างที่3คือต้องมีสิ่งที่เรียกว่า purpose beyond profit ถ้าใครที่ทำอะไรด้วยเงินอย่างเดียวเนี่ยไม่ยืนระยะครับอยู่ได้ไม่นานลองคิดดูครับ
LA Galaxy เอาเงินฟาดหัวนักฟุตบอลที่เป็น great player ได้ไหมครับมีแต่ good player ที่ไป legendary ไม่ไปเงินซื้อเขาไม่ได้เพราะเขามีสิ่งที่เรียกว่า purpose beyond profit ไอน์สไตน์โมซาร์ทสตีฟจ็อบส์ใช้เงินซื้อเขาไปได้ไหมครับจ่ายเงินให้คริสเตียโนโรนัลโดเมสซี่มหาศาลเลยตอนนี้เขากำลังรุ่งๆเนี่ยครับบอกคุณจะเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกแต่คุณห้ามเล่นฟุตบอลตลอดชีวิตของคุณคิดว่าเงินซื้อเขาได้ไหมครับทุกวันนี้เขารวยจนไม่รู้ใช้เงินกี่ generation ยังไม่หมดทำไมเขายังเล่นฟุตบอลอยู่เขามี purpose beyond profit เขาต้องการสร้าง legacy ครับ legacy คือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เขียนอยู่ในประวัติศาสตร์ว่าเขาคือนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดที่โลกเคยมีมาอันนี้คือ purpose beyond profit เช่นเดียวกับการสร้างบริษัทถ้าบริษัทเกิดมาไม่มีเป้าหมายครับเปิดมามีแค่บอกว่าทำกำไรให้มากที่สุด empty มากเลยชีวิตถามว่าจะ drive พนักงานยังไง motivate ได้อย่างเดียวคือเอาเงินฟาดหัวอยากจะให้พนักงานทำงานให้หนักขึ้นจ่าย OT จ่ายโบนัสมันเหมือนกับเด็กคนนึงที่เกิดมาเพื่อกินเพื่อใช้แต่ไม่รู้เกิดมาทำไมแล้วเป้าหมายในชีวิตไม่มีได้แค่ motivate อย่างเดียว motivate ลูกเอาเงินฟาดเฮ้ยเดี๋ยวเข้ามหาลัยได้เดี๋ยวพ่อซื้อรถให้นะไม่มีเป้าหมายในชีวิตแต่อยากได้รถเดี๋ยวเข้าปริญญาโทได้เดี๋ยวแม่ซื้อกระเป๋าให้นะชีวิต empty มากเลยไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรหรือ motivation ที่ใหญ่ที่สุดเลยคืออะไรครับขู่ไล่ออกถ้าไม่ทำอันนี้เดี๋ยวไล่ออกนะโอ้โห biggest motivation เลยแต่บริษัทที่เป็น great company เขาไม่ motivate ครับเขา inspire พนักงานเขาจะไม่ motivate พนักงานด้วยเงินแต่เขาจะ inspire พนักงานด้วย vision ที่ใหญ่มากๆเกินคนใดคนหนึ่งจะทำมันได้แต่ถ้าพวกเราทุกคนมาทำร่วมกันมันเป็นไปได้การที่จะทิ้งอะไรให้กับโลกใบนี้แล้วเราเป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งของทีมที่จะสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่เกินคนเราคนหนึ่งจะทำได้แต่ถ้าพวกเราทุกคนมาทำร่วมกันมันเป็นไปได้สร้าง legacy ร่วมกันเพราะฉะนั้นการสร้างบริษัทก็เหมือนกันมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า purpose beyond profit ถึงจะเป็น great company เช่นเดียวกับพ่อแม่ไม่รังแกฉันพ่อแม่รังแกฉันคือ motivate ลูกจะเข้ามหาลัยให้ได้เดี๋ยวซื้อรถให้เข้ามหาลัยได้เดี๋ยวซื้อกระเป๋าให้เอาเงินฟาดพ่อแม่ที่ไม่รังแกฉันเนี่ยจะ inspire ลูกจะสร้างความทะเยอทะยานในตัวเด็กให้มันเกิดขึ้นมาข้างในเขาจะมีเป้าหมายในชีวิตอะไรเด็กเกิดมาไม่ได้อยากจะขับรถหรืออยากจะใช้กระเป๋าเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายในชีวิตเด็กทุกคนก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้อง inspire ไม่ใช่ motivate อันนี้คือ3อย่างที่เป็นลักษณะของทุกๆอย่างที่มีคำว่า great นำหน้าเนี่ยต้องมีอันที่1ก็คือ focus เขาจะไม่ทำหลายอย่างเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาเก่งที่สุดคืออะไรแล้วเขาก็ทำมันทุกวันทำมันหนักกว่าคนอื่นอย่างที่2คือ passionate มันทำให้เรายืนระยะได้ทนกับเพนความเจ็บปวดต่างๆได้สูงกว่าคนอื่นเพราะเราแคร์มากๆกับสิ่งนี้อันที่3คือ purpose beyond profit ถ้าไม่ใช่เพื่อเงินแล้วเนี่ยฉันก็ยังทำสิ่งนี้อยู่เพราะฉันมีเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่กว่าเงินคุณถึงเป็น great ได้ซึ่งมันคือแค่ 1% versus 99% ส่วนใหญ่คือ good มีแค่ 1% ที่เป็น the greatest player the greatest pianist the greatest company มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่พอเรามีเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่มันจะต้องมีคนมาขัดขาทำให้เราช้าลงฉุดดึงเราไว้เป็นเรื่องปกติของทุกอย่างเราต้องทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นเรื่องปกติครับที่มันต้องมีอยู่แล้วที่มันต้องเจออยู่แล้วพอเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วเราต้องการมันมากๆนะครับเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับมันคือความเจ็บปวดที่เรายินดีที่จะรับแล้วเราก็ทนได้อยู่แล้วการที่เรา passionate กับอะไรบางอย่างเรา take action ทุกวันสุดท้ายมันใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อย่างแรกคือต้องมีเป้าหมายที่เคลียร์ก่อนว่าเป้าหมายของเราคืออะไรต้องเคลียร์กับตัวเองด้วยว่าเราต้องการมันจริงๆมันสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆสำคัญมากจนเรายอมเสียสละอย่างอื่นได้เนี่ยพอคุณเจอสิ่งนี้แล้วเนี่ยอย่างอื่นไม่ต้องห่วงเลยครับถ้าใครเคยต้องการอะไรแบบมากๆจริงๆจนยอมเสียสละทุกอย่างในชีวิตเพื่อได้มันโอ้โหเรื่องอื่นไม่ต้องห่วงเลยคนขัดขาทำให้เราช้าลงนะครับมันรับความเจ็บปวดได้สบายมากๆอยู่แล้วขนาดเรื่องที่สำคัญในชีวิตเรายังยอมเสียสละมันเลยจริงผมล้มเหลวเยอะมากในหลายด้านแต่โชคดีมากเลยครับที่มีทีมที่เก่งมี co-founders ที่เสริมสิ่งที่ผมขาด2 skill set ที่สำคัญที่สุดเลยในโลกอนาคตโดยเฉพาะเด็กที่กำลังจะจบไปเนี่ย2นิสัยที่ต้องเป็นให้ได้นะครับอันที่1ก็คือเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองให้เป็นซึ่งมหาลัยไทยเนี่ยขาดอยู่แต่มันดันเป็นสกิลที่สำคัญที่สุดเลยครับในโลกอนาคตเพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากเราเป็นระบบ spoon fed ครับป้อนเข้าปากจะสอบไปอ่านหน้านี้มานะแต่ที่อังกฤษไม่ใช่ผมโชคดีมากเลยที่เรียนที่อังกฤษแล้วโชคดีอย่างหนึ่งคือได้เรียนกับ Nobel Prize winner ข้อเสียคือหัวเร็วมากหัวเขาไปไกลมากผมจำได้เลยครับอาจารย์เขียน Born's equation คนเขียนชื่อ Steve Born เป็นคนคิดค้น equation นี้เข้าไปในห้องเรียนไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่างเราต้องหลังจากห้องเรียนเนี่ยเข้าห้องสมุดจาก equation ที่1ไป equation ที่2เนี่ยต้อง derive ประมาณอีก15หน้าครับไปหาสูตรเลขกันเต็มไปหมดเขาคิดอยู่ในหัวเสร็จเรียบร้อยภายในห้องเรียนคือมันฝึกให้เราเรียนรู้ที่จะสอนตัวเองครับแล้วในโลกอนาคตเนี่ยไม่ว่าเด็กจะเรียนคอร์สอะไรตอนนี้นะครับจบมาการันตีไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเรียนอะไรเรียนไปเลยเรียนอะไรที่เราชอบเรียนไปเลยจบมาการันตีไม่ได้ใช้สักอย่างเพราะโลกที่เราจบมาจะไม่ใช่โลกยุคเรียนหนังสือโลกมันเปลี่ยนในเรทที่เร็วขึ้นเรื่อยๆแต่สิ่งที่สำคัญคือระหว่างที่เรียนที่มหาลัยคุณได้สกิลนี้หรือเปล่าคือเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองให้เป็นหลายๆคนเนี่ยโยนหมวกรับปริญญาจบละการเรียนรู้ของฉันชีวิตฉัน
จบมหาลัยจบแล้วดีใจกันไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วแต่ชีวิตการทำงานของคนเราครับมัน30 ปีนะครับอายุ20ถึงอายุ50ถ้าคุณคิดว่าคุณจะให้เวลา3 ปีแรก4 ปีแรกของชีวิตในการกำหนดจุดจบการเรียนรู้กำหนดชีวิตที่เหลือของคุณเนี่ยคิดผิดมากเลยฉันเรียนคอร์สนี้จบมาฉันต้องทำอาชีพนี้ตลอดชีวิตไม่ใช่มันเป็นแค่1/10ของชีวิตของคุณหลายๆคนจบมาทำงานไม่ตรงสายประสบความสำเร็จมหาศาลมีเต็มไปหมดแปลว่าถ้าคุณคิดว่าจบมหาลัยหยุดการเรียนรู้เนี่ยคุณเรียนรู้แค่1/10ของชีวิตการทำงานมัน30 ปี40 ปีการทำงานแล้วเวลาจบมาคอนเทนต์ที่อยู่ในหัวเรามันต้องอันเลิร์นด้วยไม่ใช่แค่รีเลิร์นสิ่งใหม่นะครับที่เรียนในมหาลัยต้องอันเลิร์นด้วยสิ่งที่จะใส่เข้าไปในหัวเรามันไม่เป็นความจริงแล้ว assumption สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปแล้วพอจบมาเพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมากเพราะฉะนั้นเราต้องอันเลิร์นสิ่งเก่าแล้วก็รีเลิร์นสิ่งใหม่ให้ได้นี่คือนิสัยอย่างที่1มันมี experiment การทดลองอันนึงมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซนลีย์เขาสร้างจักรยานที่หันซ้ายเนี่ยล้อมันจะไปทางขวาหันขวาล้อมันจะทางซ้ายแล้วเขาก็ challenge ขึ้นมาให้คนที่ขี่จักรยานเป็นอยู่แล้วเนี่ยมาขี่จักรยานรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นตรงกันข้ามกับจักรยานทั่วไปให้เป็นเส้นตรงให้ได้10 เมตร20 เมตรใครขี่ได้ให้$500ปรากฏว่าทุกคนที่ขี่จักรยานเป็นอยู่แล้วเนี่ยสั่นล้มไม่มีใครขี่ได้เลยครับจักรยานรุ่นใหม่นี้แซนลีย์เนี่ยเขาต้องใช้เวลา unlearn เนี่ยแล้วก็ relearn การขี่จักรยานที่หันซ้ายไปขวาหันขวาไปซ้ายเขาต้องฝึกทุกวันละ45 นาที8 เดือนในการ unlearn สิ่งเก่าแล้วก็ relearn สิ่งใหม่แล้วเขามีลูกชายอายุไม่ถึง5 ขวบฝึกพร้อมกันลูกชายเขาใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์ขี่ได้พอให้แซนลีย์กลับมาขี่จักรยานเหมือนคนทั่วไปที่หันซ้ายไปซ้ายหันขวาไปขวานะครับสั่นดูตลกไปเลยครับเขาก็ขี่ไม่ได้แป๊บเดียวล้มสกิลที่สำคัญที่สุดที่บริษัทจะมองหาในอนาคตไม่ใช่ IQ ไม่ใช่ EQ แต่คือ AQ ครับ Adaptive Quadrant ความสามารถในการปรับตัวความสามารถที่จะ unlearn assumption เก่าๆความสำเร็จเก่าๆในอดีต relearn assumption ใหม่เข้าใจสภาพแวดล้อมใหม่เอา ego ออกปรับตัวให้ได้เพราะฉะนั้นผมว่าเด็กที่จะต้องฝึกตอนนี้เลยนะครับ AQ กล้าที่จะทำสิ่งที่ตัวเองกลัวตลอดเวลาทำให้ตัวเองขับโซนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใครที่ไม่กล้าพูดต่อหน้าคนอย่า say no อย่าปฏิเสธแล้วมันจะบีบให้เราต้องพุชตัวเอง say yes ไปก่อนพอ say yes เราจะเริ่มเครียดแล้วเฮ้ยเราจะทำยังไงแต่สุดท้ายมันจะบังคับให้ตัวเองทำได้อย่าปฏิเสธโอกาสทำ1 อย่างให้เป็นนิสัยอย่าง1 อย่างที่เรากลัว1 อย่างที่อยู่นอกคอมฟอร์ตโซนพอผ่านไป1 ปีคุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นเยอะมากในอนาคตเนี่ยผมการันตีว่าทุกบริษัทต้องมี position นี้ครับ Chief Adaptability Officer ทุกคนต้อง unlearn สิ่งเก่าแล้วก็ relearn สิ่งใหม่อย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆแต่ปัญหาคือตอนนี้เนี่ยบริษัทส่วนใหญ่กลัวล้มจากจักรยานกันยิ่งบริษัทไหนที่ประสบความสำเร็จมากๆในอดีตเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนตัวเองยากมากเพราะเขาเคยหันซ้ายแล้วไปซ้ายหันขวาแล้วไปขวาแล้วมันไม่ล้มครับเขากลัวล้มแล้วครับหันตรงข้ามแล้วเดี๋ยวล้มทำยังไงค้ำคอไว้เยอะเพราะฉะนั้นอายุขัยจะสั้นลงเมื่อก่อนอายุขัยบริษัทส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คือ75 ปีพออยู่ในยุค Internet Century เนี่ยอายุขัยเหลือแค่7 ปีเพราะเขาไม่สามารถที่จะ unlearn สิ่งเก่าแล้วก็ relearn สิ่งใหม่ได้พอเขาเปลี่ยน mindset ได้อย่าลืมนะครับว่าเขาต้องใช้เวลาอีก8 เดือนเขาไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ใช้เวลา2 อาทิตย์กว่าจะขี่จักรยานเป็นแต่สเต็ปแรกยังไม่ยอมเลยครับบริษัทส่วนใหญ่คือยอมรับความจริงก่อนว่าเราต้องขี่จักรยานรุ่นใหม่ยี่ห้อใหม่แล้วที่หันซ้ายมันไปขวาหันขวามันไปซ้ายแล้วบริษัทไหนที่มี mindset ที่ยอมรับนะครับต้องใช้เวลาอีก8 เดือนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีเวลาเหลือ8 เดือนหรือเปล่าที่ฝึกทุก45 นาทีทุกวันในการไม่ยึดติดนะครับเปลี่ยน assumption เปลี่ยนความเชื่อเดิมๆแต่มันดันเป็นนิสัยที่เด็กรุ่นใหม่จบมาเนี่ยถ้าใครมี AQ สูงนะครับประสบความสำเร็จสูงมากๆนิสัยที่2ที่เอาจริงๆคนรุ่นใหม่ขาดดันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยความอดทนผมอาจจะโชคดีที่ว่าผมฝึกความอดทนตั้งแต่มหาลัยครับจนมันชินไปเลยว่าอ่านหนังสือวันละ10-12 ชั่วโมงทำงานให้หนักตลอดจนกลายเป็นนิสัยนะครับกลายเป็นวินัยว่าต้องทำงานให้หนักต้องมีความอดทนที่สูงนะครับเด็กรุ่นใหม่ยุคนี้ต้องการประสบความสำเร็จเร็วครับความอดทนไม่มีเดี๋ยวนี้เปลี่ยนงานกันตลอดมันเป็นสกิลที่สำคัญมากเลยนะครับความอดทนกับการเสียสละมันดันเป็นสกิลที่เหมาะกับโลกอนาคตมากๆที่เทคโนโลยีมันมาทำลายตรงนี้อยากจะได้อะไรเติมเต็มทันทีมันก็เลยอยากจะประสบความสำเร็จเร็วอยากจะได้อย่างนู้นอยากจะเป็นเหมือนคนนี้คือเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นดาบ2 คมมันทำให้โอ้โห expectation demand เรา fulfill ทันทีตอบสนองสิ่งที่เราต้องการทันทีเทคโนโลยีอยู่หิวข้าวอยากจะกินข้าวขยับนิ้วโป้งครับ30 นาทีจะกินอะไรก็ได้ในกรุงเทพอาหารมาถึงหน้าประตูอยากจะมีแฟนเข้าแอปเดียวเจอคนเป็น100 คนต่อวันโอ้โหความต้องการมันเติมเต็มทันทีข้อเสียคือทำให้ความอดทนเราน้อยลงแต่มันดันเป็นสกิลที่สำคัญที่สุดเลยของการเป็นผู้ประกอบการที่ดีแล้วก็การยืนระยะเป็นเวลานานมากๆไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จได้ชั่วข้ามคืนนะครับมันต้องใช้เวลานานมากๆลองดูว่าอะไรที่เราทนแบบรู้สึกเจ็บปวดฝืนมันนานๆจนคุณไม่เจ็บปวดคุณเนี่ยกลายเป็นอีกคนหนึ่งละที่รับความเจ็บปวดในสิ่งนั้นเนี่ยที่คนอื่นรับไม่ได้เนี่ยได้ดีกว่าคนอื่นคุณจะแตกต่างเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสำคัญมากเลยการที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองให้เป็นมหาลัยไม่ได้สอนสิ่งที่มีประโยชน์ต่อโลกอนาคต
อีกต่อไปเพราะว่าคอนเทนต์ตามไม่ทันอย่างที่2คือมหาลัยก็ไม่ได้ฝึกความอดทนขนาดนั้นมีนักศึกษาคนไหนบ้างครับที่อ่านหนังสือวันละ10-12 ชั่วโมง7 วันต่อสัปดาห์ถ้ามีอยู่คุณมาถูกทางแล้วคุณได้ฝึกความอดทนถามว่าได้ใช้อะไรไหมที่อ่านหนังสือไปไม่ได้ใช้หรอกแต่สกิลที่เราฝึกมาตั้งแต่มหาลัยคือการรับความเจ็บปวดให้ได้ดีหลายๆคนมองผมเนี่ยโอ้อยากจะเป็นเหมือนคุณท็อปจิรายุทธโหแต่ให้เล่าในอดีตว่าผมเจออะไรบ้างหลายๆคนคงไม่อยากเป็นผมครับผมอยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีมา8 ปีแล้วนะถ้าเล่าแบบ8 ปีที่ผ่านมาเจออะไรบ้างหรือ13 ปีรวมถึงช่วงเรียนด้วยครับไม่มีใครอยากเป็นผมหรอกครับนั่งอ่านหนังสือวันละ10-12 ชั่วโมงคนชอบเห็นผมตอนที่ต้นไม้โตแล้วครับแล้วผมอยู่ใต้ร่มเงาแต่ไม่ได้เห็นตอนที่หว่านเมล็ดรดน้ำตากแดดเป็นระยะเวลานานกว่าต้นไม้จะโตบิตคัพมันแค่3 ปี 2 เดือนนะครับอีก6 ปีเนี่ยไม่มีใครพูดถึงว่าผ่านอะไรมาบ้างแล้วสื่อก็จะไม่โชว์ด้านที่มันไม่ดีโชว์ตอนประสบความสำเร็จแล้วไม่โชว์ตอนที่ไม่ประสบความสำเร็จตอนที่ผิดพลาดตอนที่ล้มเหลวความจริงทุกคนต้องล้มก่อนถึงจะประสบความสำเร็จไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วขี่จักรยานเป็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักจักรยานคนไหนที่ขี่เก่งที่สุดในโลกเขาต้องเคยล้มมาก่อนที่เขาจะขี่จักรยานเป็นจะให้อ่านหนังสือกี่แล้วเมื่อขี่จักรยานยังไงให้ไม่ล้มเนี่ยมันก็ขี่ไม่เป็นครับจะให้ฟังผมพูดยังไงว่าขี่จักรยานยังไงให้ไม่ล้มเนี่ยก็ขี่ไม่เป็นวิธีเดียวคือลงมือทำแล้วอย่ากลัวเจ็บเพราะมันต้องล้มแน่นอนมันต้องล้มเหลวแน่นอนเพราะฉะนั้นใครล้มเหลวอยู่คุณมาถูกทางแล้วเพราะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จถ้าใครไม่ล้มเหลวคุณไปผิดทางเพราะคุณทำสิ่งที่ง่ายเกินไปสำหรับคุณคือล้มเหลวเนี่ยมันคือความเจ็บปวดอันนึงการที่จะรับมือได้ดีที่สุดคือเราต้องรู้ครับว่าเราต้องการอะไรจริงๆคือถ้ามนุษย์เราต้องการอะไรจริงๆนะครับโอ้โหคือคุณต้องเจอก่อนนะครับสิ่งนั้นถ้าคุณเจอแล้วคุณยอมเสียสละทุกอย่างในชีวิตเพื่อได้มันนะครับเรื่องอื่นเบาไปเลยครับการล้มเหลวอะไรสบายมากครับลุกขึ้นมาใหม่อยู่แล้วเพราะเราต้องการมันจริงๆแต่มันเป็นสกิลที่ฝึกกันได้นะครับเหมือนอกหักครั้งแรกครับยิ่งเจ็บปวดเท่าไหร่ครั้งที่2ครั้งที่3นี่ไม่ชิลครับแต่ก็เบาอะครั้งที่1ครั้งที่2ถูกไหมครับอุปสรรคเข้ามาครั้งแรกเจ็บปวดมากแต่พอทุกๆอุปสรรคที่เข้ามามันทำให้เรารับความเจ็บปวดได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วคือครั้งแรกจะเจ็บปวดจะทุกข์ทรมานมากแต่พอเป้าหมายมันเคลียร์มันทำให้เรากัดฟันสู้ต่อครับเราท้อนี่เป็นเรื่องปกติเครียดนี่เป็นเรื่องปกติแต่อย่าถอยลุกขึ้นมา take action ใหม่ทุกวันถ้าไม่เครียดสิแปลกถ้าเราต้องการอะไรมากๆนี่ไม่เครียดนี่แปลกละคุณไม่ได้ต้องการมันจริงๆสุดท้ายคุณจะเป็นคนที่รับความเจ็บปวดได้เยอะกว่าคนอื่นนะเพราะมนุษย์เราเก่งครับมันจะ adjust comfort zone ให้ทำ miracle สิ่งมหัศจรรย์ได้เยอะมากๆเราจะ surprise ตัวเองด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอถ้าเราต้องการอะไรจริงๆแล้วเรา push ตัวเองถึงลิมิตเนี่ยลิมิตนึงมันของมนุษย์นะครับมันโอ้โหมันไปได้เรื่อยๆครับลิมิตของมนุษย์เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากสิ่งที่เรารู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรจริงๆมันจะยอมทุกอย่างเพื่อที่จะได้มันถูกไหมครับยอมรับความเจ็บปวดได้มากขึ้นเรื่อยๆคนส่วนใหญ่คิดเหมือนกันทำเหมือนกันแต่เราห้ามเป็นค่าเฉลี่ยครับเราต้องคิดต่างเราต้องทำต่างเราต้องอดทนให้ได้สูงกว่าคนปกติในยุคที่ทุกคนอดทนไม่ได้แล้วเราต้องปรับตัวกล้าที่จะทำสิ่งที่มันคนอื่นมองว่าบ้าติงต้องแตกต่างจากคนอื่นจะทำเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเราต้องคิดต่างทำต่างให้ได้กล้าที่จะพุชตัวเองถึงลิมิตมากกว่าลิมิตไปเรื่อยๆให้คัมฟอร์ตโซนเราใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผู้ประกอบการทุกคนต้องรับความเจ็บปวดให้ได้มากกว่าคนอื่นถ้าเรายังไม่สามารถลีดตัวเองได้แล้วเราจะเป็นลีดเดอร์คนอื่นได้เหรอครับถูกไหมครับถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโลกอยากจะสร้าง impact แล้วเรายังเปลี่ยนตัวเองไม่ได้แล้วจะไปเปลี่ยนคนอื่นยังไงครับเราต้อง walk the talk ถูกไหมครับถ้ากัปตันทีมฟุตบอลชิลแล้วสั่งให้คนอื่นไม่ชิลแล้วคนอื่นจะทำงานหนักเลยครับถ้ากัปตันฟุตบอล slack off ถูกไหมครับมันก็ต้องฝึกตัวเองให้ได้ก่อน walk the talk ครับทำให้ได้ก่อนคุณถึงจะ inspire คนอื่นรอบข้างได้เคยไหมครับที่เราเห็นแอคชั่นคนบางคนที่แบบอาจจะเป็นจูเนียร์เรานะครับอยู่ตำแหน่งต่ำกว่าเราแต่โหทุกวันที่เขามาทำงานนี่เขา inspire เรามากเลยเขาไม่ต้องพูดเยอะแต่แอคชั่นของเขานี่ทุกวันที่เขามาทำงานที่เขา take action เขา inspire เราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้เนี่ยโดยแค่มีความคิดที่ว่าฉันจะเป็นคนที่เก่งขึ้นฉันจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยรู้ไหมครับว่าแอคชั่นนั้นเนี่ยเราได้ inspire คนรอบข้างเราเรียบร้อยโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ก่อนตัวเองต้องทำให้ได้จนเป็นนิสัยก่อนแล้วเราคือค่าเฉลี่ยของ5คนเราจะดึงค่าเฉลี่ยขึ้นทุกแอคชั่นที่เราเทคเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างก็จะอินสไปร์ไปด้วยแล้วเขาก็จะพยายามเปลี่ยนให้ได้เหมือนเราเพราะฉะนั้นมันสำคัญมากที่ต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนที่จะเริ่มที่คนอื่นทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่นครับ